วัสดีครับมีผู้ชายหลายๆคนถามผมเข้ามานะครับว่าอยากแต่งหน้าบ้างเพราะว่าอยากหน้าเนียนๆดูผิวสุขภาพดีนะครับแต่ว่ากลัวว่าจะหนาเกินไปแล้วก็คนจะดูรู้ว่าแต่งหน้านะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะแต่งหน้าผู้ชายยังไงให้ดูไม่รู้ว่าแต่งหน้านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับขั้นตอนแรกก็คือต้องบำรุงผิวด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ก่อนนะครับคืออันนี้ผมก็ได้ลงมอยส์เจอไรเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ลงไพรเมอร์เพื่อให้รองพื้นติดได้ทนนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เราจะใช้ของLaura Mercier นะครับประมาณนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ลงรองพื้นกันนะครับรองพื้นที่เราจะใช้วันนี้ก็คือของ Makeup Forever นะครับเป็นตัว HD คือจริงๆตอนนี้เนี่ยมันมีตัวที่ใหม่กว่านี้ออกมาแล้วคือตัว Ultra HD นะครับลองไปดูที่เคาน์เตอร์ได้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนั้นจะปกปิดมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับหลายๆคนถามเข้ามาว่าควรจะเลือกสีรองพื้นยังไงเดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ดูนะครับหลายๆคนพอไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยมันจะลองที่ฝ่ามือลองที่หลังมือนะครับซึ่งแล้วมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่าสีบนใบหน้าเรากับสีของฝ่ามือเนี่ยกับหลังมือเนี่ยมันคนละสีกันนะครับถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้ลองบนหน้าเลยให้ลองช่วงนี้ช่วงข้างๆแก้มนะครับแล้วก็ไล่ลงมาที่ตรงช่วงคอนิดนึงจะได้ดูว่าสีมันแมททั้งกับหน้าแล้วก็กับคอเรานะครับเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดู2สีแล้วก็สีที่ดีก็คือควรจะกลืนไปกับผิวของเราเลยพอเราเกลี่ยมันเสร็จนะครับนี่เป็นสีแรกเดี๋ยวมาดูสีที่2จะเห็นได้ว่าจริงๆมันก็พอได้ทั้ง2สีนะครับแต่ว่าสีแรกเนี่ยมันจะดูสว่างกว่าผิวจริงอยู่นิดนึงแต่ว่าสีที่2เนี่ยจะกลืนลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะใช้สีที่2กันเป็นสีเบอร์153นะครับสำหรับคนที่ออกสีกลางๆไม่ขาวแล้วก็ไม่ผิวเข้มนะครับการจะลงเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะปกปิดอะไรอยากให้อะไรมันเรียบเนียนอย่างของผมเนี่ยจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันก็คือจะมีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรอบๆจมูกรอบๆริมฝีปากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีใต้ตานิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงรองพื้นตามจุดที่ว่านั้นสำหรับผู้ชายนะครับไม่แนะนำให้ใช้รองพื้นหลายสีมากจนเกินไปเหมือนกับผู้หญิงเราสามารถใช้ 2-3 สีได้เพื่อให้หน้ามันดูมีมิติใช่ไหมครับแต่ของผู้ชายเนี่ยเคยลองแล้วพอใช้หลายๆสีมันจะดูเห็นว่าแต่งหน้าชัดนะครับก็จะไม่ค่อยแนะนำอยากให้ใช้เป็นรองพื้นสีเดียวมากกว่าเพราะยังไงเราก็ไม่ได้ลงทั้งหน้าอยู่แล้วเนอะมันก็จะไม่ได้ทำให้แบนเหมือนกับการถ้าใช้รองพื้นสีเดียวแต่งหน้าผู้หญิงนะครับก่อนใช้ชุบน้ำแล้วก็บีบให้มันหมาดนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ดูดตัวรองพื้นเข้าไปมากจนเกินไปนะครับเกลี่ยเลยรองพื้นตัวนี้ของ Makeup Forever เนี่ยมันจะปกปิด Medium ถึง Full Coverage นะครับแต่ข้อดีของมันคือมันจะยังดูเป็นผิวเราอยู่มันจะไม่ดูว่าเราพอกมากพอเกลี่ยเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามีตรงไหนที่โอเคละหรือว่าตรงไหนที่เราต้องปกปิดเพิ่มนะครับก็ส่วนที่ต้องปกปิดเพิ่มเนี่ยเราสามารถใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้หรือว่าใช้ตัวรองพื้นเมื่อสักครู่ลงซ้ำไปอีกทีก็ได้นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยผมจะใช้รองพื้นเนอะเพราะว่าอยากให้มันดูธรรมชาตินะครับถ้าลงคอนซีลเลอร์เนี่ยสำหรับผู้ชายมันอาจจะดูหนาเกินไปถ้าในชีวิตประจำวันนะครับอาจจะเห็นได้ว่าเราแต่งหน้าแต่สำหรับการลงครั้งที่2เนี่ยผมจะทิ้งให้ตัวรองพื้นมันเซ็ตตัวนิดนึงก่อนที่เราจะเกลี่ยนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความหนืดแล้วก็ช่วยเราทำหน้าที่เหมือนคอนซีลเลอร์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เคแล้วก็ขั้นตอนที่2เนี่ยเทคนิคก็คือพยายามอย่าใช้ฟองน้ำให้ใช้นิ้วมือเราแตะๆเบาๆนะครับเพราะว่าฟองน้ำเนี่ยมันจะดีในแง่ของการเกลี่ยทั่วๆวงกว้างแต่ถ้าเป็นจุดแบบนี้มันก็จะเกลี่ยรองพื้นกระจายหายไปหมดอย่างที่ว่าใช้นิ้วแตะๆเอาจะได้ผลที่ดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยๆแตะๆไปแล้วก็ตัวความอุ่นอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยจากนิ้วมือมันก็จะช่วยวอร์มตัวรองพื้นไปด้วยนะครับถ้าใช้คอนซีลเลอร์ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับใต้ตาสำหรับคนที่อาจจะมีรอยค้ำเยอะกว่านี้นะครับก็สามารถลงซ้ำไปได้แต่ว่าพยายามอย่าให้หนามากเพราะว่าตรงใต้ตาเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เห็นชัดนะครับถ้าเราลงหนาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการรองพื้นตกล่องนะครับก็พยายามระวังนิดนึงค่อยๆลงทีละนิดนะครับแล้วก็เราค่อยๆเพิ่มได้เนาะถ้าลงหนาไปทีเดียวเลยมันต้องถ้าลบออกมันจะลำบากกว่านะครับค่อยๆเพิ่มจะง่ายกว่าข้างๆหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีรอยสิวหรือว่ารอยแดงรอยค้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็แทบจะไม่ต้องลงเลยก็ได้นะครับก็ลงตรงช่วงที่เรามีปัญหาในช่วงกลางๆของหน้าซะมากกว่าเนาะโอเคทีนี้เราแฮปปี้ละก็เห็นว่าดูผิวหน้าเสมอกันทั้งใบหน้าแล้วนะครับก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นถ้าใครที่หน้าไม่ค่อยมันเนี่ยก็สามารถไปได้แบบนี้เลยก็จะดูจูอี้นิดนึงนะครับจะดูเป็นผิวจริงมากกว่าแต่ถ้าใครที่หน้ามันเนี่ยอย่างผมเป็นคนหน้าค่อนข้างมันนะครับก็จะต้องใช้แป้งฝุ่นโปร่งแสงช่วยเซตมันนิดนึงเพราะไม่งั้นระหว่างวันมันก็จะมันมากนะครับตัวแป้งฝุ่นเราก็ใช้ของ Laura Mercier เหมือนกันจะใช้พับก็ได้นะครับหรือจะใช้แปรงลงแป้งแบบนี้ก็ได้ลงไปให้ทั่วๆนะครับโดยเฉพาะจุดที่เราลงรองพื้นไปเมื่อสักครู่เนาะจะได้เป็นการเซตให้มันอยู่ตัวให้มันแห้งไปนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะไหลไปกับเหงื่อของเราโอเคถ้าใครที่คิ้วไม่ค่อยเข้มอย่างผมเนี่ยคิ้วก็ไม่ค่อยเข้มเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะฮิตหน้าเข้มๆกันใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียนเพิ่มได้โดยใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้นะครับหรือถ้าใครสะดวกใช้อายแชโดว์มีอายแชโดว์สีน้ำตาลก็สามารถใช้ได้เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ MAC อันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนิดนึงแล้วแต่สีผมของเราเนาะถ้าสีผมเราอ่อนก็อาจจะใช้สีอ่อนกว่านี้ได้แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับเวลาเขียนก็ใช้ลากเป็นเส้นสั้นๆนะครับพยายามอย่าลากเป็นเส้นยาวเส้นสั้นๆแบบเนี้ยมันจะดูธรรมชาติกว่ามันจะไม่ได้ดูตั้งใจเป็นเส้นมากนะครับค่อยๆขีดลากๆแบบนี้ไปขึ้นหรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าใครที่มีมาสคาร่าผู้ชายคนไหนมีมาสคาร่าผู้ชายจะมีมาสคาร่าไหมถ้าใครที่มีนะหรือเอาของแฟนมาใช้ก็ได้นะครับสามารถใช้มาสคาร่าสีดำมาปัดไล่ที่คิ้วได้นะครับค่อยๆปัดอย่าให้มันเลอะติดลงไปบนผิวหนังนะถ้ามันเลอะติดเป็นก้อนบนผิวหนังมันจะเห็นว่าเราเอามาสคาร่ามาปัดนะครับใช้ได้เหมือนกันค่อยๆวาดเบาๆไปนะครับค่อยๆเกลี่ยไปที่ไม่มีแปรงปัดคิ้วก็สามารถใช้นิ้วมือเนี่ยใช้ได้นะครับเกลี่ยให้มันฟุ้งนิดนึงจะได้ดูธรรมชาติให้มันเป็นเส้นมากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะคิ้วปังกว่าแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไล่ไปนะครับยิ่งช่วงหัวคิ้วเนี่ยอย่าให้มันเข้มเป็นก้อนเนาะเพราะไม่งั้นมันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับก็ใช้นิ้วเกลี่ยไปโอเคแฮปปี้กับคิ้วที่มันเข้มขึ้นละทีนี้บางคนถามควรปัดแก้มไหมถ้าในชีวิตประจำวันผมว่าไม่จำเป็นเนาะเพราะว่า
มันจะเห็นนะว่าเราปัดแก้มหรือถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นพวกบรอนเซอร์ที่เป็นด้านๆเป็นเนื้อด้านของ MAC ก็มีนะครับหรือว่าใช้เป็นแบบอย่างนี้ก็ได้เป็นคิดสำหรับคอนทัวร์แต่ว่าต้องมือเบาจริงๆนะเพราะว่าถ้ามือหนักเนี่ยจะเห็นเลยว่าปัดมาแล้วมันก็จะศัพท์เรียกว่าโปะจะโปะนั่นเองนะครับก็ไม่ควรเนาะเลือกตามสีผิวนะครับถ้าไม่ได้ผิวเข้มมากก็ไม่ต้องใช้สีน้ำตาลเข้มมากปัดแก้รูปหน้าไปเนาะอย่างหน้าผากผมจะเป็นคนหน้าผากกว้างใช่ไหมครับก็ใช้ไหลๆตรงหน้าผากนิดนึงให้มันดูว่าหน้าผากเราแคบโล่งส่วนลิปสติกนะครับลิปมันทั่วๆไปใช้ได้เลยอันนี้เราจะใช้8 Hour Cream ของ Elizabeth Arden คือจริงๆอันนี้ใช้ได้หลายอย่างมากเลยนะครับใช้ทามือก็ได้ใช้ทาเล็บก็ได้ใช้ทาปากก็ได้ด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมันจะติดเงานิดนึงเนาะแต่ว่ามันจะบำรุงดีนะครับก็ทานิดเดียวแล้วก็ต้องซับออกนะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามันเงาคือถ้ามีลิปมันที่ใช้ปกติอยู่แล้วที่มันไม่เงาก็ใช้ได้เลยนะครับมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งมาบอกกันนะครับสำหรับใครที่พอลงแป้งไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันนวลเนียนๆเกินไปรู้สึกเหมือนเห็นชัดว่าแต่งหน้านะครับเราสามารถใช้ตัว Fix Plus อันนี้นะครับของ MAC ฉีดลงไปที่หน้าของเราทำให้มันดูเป็นแป้งน้อยลงนะครับก็จะดูธรรมชาติมากขึ้นก็ถือห่างประมาณ1 ฟุตแล้วก็ฉีดเข้าไปที่หน้านะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่า Total Look เป็นยังไงนะครับสำหรับการแต่งหน้าผู้ชายให้ดูธรรมชาตินะครับก็จบลงไปแล้วนะครับถ้าใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ